โอโอเคสวัสดีครับอยู่กับปั๊บทีวีผมวันนี้เราไม่มีแขกรับเชิญนะผมเช่นเคยนะผมน้องฮิเกียวอีโตลงไปด้วยนะวันนี้เราจะมาภาคแสนตุ๊ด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 นะผมมุกกวนของอินแอนเลยผมแล้วผมพาก็กดพอพานเฮ้ยกดไม่ติดนะผมโอเคสิ่งก็ได้นะเดี๋ยวผมจะให้ฟังนะฟลิกต่อใส่กับโปรนะผมตึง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 มาแล้วผมฟลิกต่อใส่กับโปรเกิดอะไรขึ้นโอ้พระเจ้าเธอเป็นอะไรไหมตึ๊ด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 ฟลิกจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฟลิกใส่กับกระโปรงแอนเดอร์เทลหนึ่งเจอกับฟาวี่สวัสดีฉันชื่อฟาวี่เดอะขอเลิกเลยดีๆปกติเธออะไรอ่ะเธอกลับไปที่ห้อง ดูกับทอเรียลไม่นะฉันจะทำแบบนี้เลยเธอเดี๋ยวได้กดตีไหมครับกดไปกี่ทีวะ2 นาที 20เธอไม่ได้เธอไม่เป็นไรฉันขอโทษเดี๋ยวจะปรับกระโปรงให้ใหม่นะเจ้ามนุษย์ เจ้าหนึ่งมนุษย์ เตรียมตัวที่จะเห็นท่าสุดยอดของฉันแล้วใช่ไหมจะจงระวังง่าอะไรอะมองอะไรยังไม่ช่วยอะไรที่เลวร้ายหรอฮ่าพอแล้วแต่แค่นี้ก่อนนะโอเคผมต้องขอขอบคุณนะผมเป็นทางการมากผมวันนี้ผมก็มาพากย์แซนแบบไม่ต้องใช้เสียงอะไรมากครับผมพากย์แซนแบบพากย์แซนธรรมดาครับผมบอกพากย์แซนโดยไม่ต้องใช้เสียงครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดที่ช่องผมด้วยปั๊บทีวีผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย